สวัสดีครับวันนี้ EP 2เนี่ยของรถตัดหญ้าคันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแบบง่ายๆให้เขาอยู่กับเรานานๆนะครับคือก่อนการใช้งานเนี่ยไม่ใช่แบบเราจะสตาร์ทเข้าไปเลยเราก็ต้องเช็คพวกเครื่องน้ำมันเครื่องเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถตัดหญ้าใต้ท้องที่ใช้ความเร็วรอบสูงเพราะฉะนั้นนายช่างก็จะมาแนะนำวิธีการอัดจารบีก่อนทำงานทุกครั้งนะครับก็เดี๋ยวก่อนเราจะใช้เครื่องอัดจารบีเราเนี่ยเราก็ทดสอบก่อนว่าเครื่องเราจารบีหมดหรือยังยี่ห้อนี้เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์เลยยี่ห้อนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูว่าปลายสายจารบีเรามันหมดแล้วยังครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าไอ้เครื่องอัดจารบีเราเนี่ยจารบีมันหมดหลอดยังเพียงแต่เราเอามือเข้าโก่งไกนี่กดเลยว้าดำปิดเลยก่อนเราจะทำการจัดระบีเราก็คลายหัวตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกเกลียวสู้มือถือว่าใช้ได้นี่ตัวหนึ่งนี่ออกมาจะบีออกในโป้ไหมถือว่าใช้ได้มาตามมาคลายเกลียวหน่อยนะครับมืออาจจะบังนิดนึงมันจะสู้มือหน่อยครับพอจะระบีเข้าแล้วจบแล้วคุณแม่จะนั่งไหนอ่ะพี่วิวต้องลงข้างล่างคุณแม่ไม่มีที่นั่งเลย
ำหรับ EP นี้นะครับ เราก็เอารถไปลุยน้ำไปลุยมาเรียบร้อยแล้วก็เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเขาตัวชุดใบตัดข้างล่างเราก็ล้างทำความสะอาดใบมีดหมดแล้วครบหมดทุกอย่างล้างเช็ดเก็บ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดไอ้พวกสนิมหรือพวกอะไรไปเกาะตามด้านล่างของใบมีดฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากของเรานะครับสวัสดีครับ